สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อนัตตาชาแนลวันนี้ผมมีเรื่องราวการธุดงควัตรของพระป่าสายท่านพระอาจารย์มั่นท่านก็คือหลวงปู่ฟั่นอาจาโรหลวงปู่ดูลอตุโลและพระป่าอีกหลายรูปผมได้รวบรวมเหตุการณ์ต่างๆที่น่าสนใจมานำเสนอเรื่องราวค่อนข้างยาวนะครับผมขออนุญาตแบ่งเป็นตอนๆมีเรื่องราวการพบพระอาจารย์ใหญ่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหลวงปู่ฟั่นมีนามเดิมว่าฟั่นสุวรรณรงค์เกิดเมื่อวันที่21สิงหาคมพุทธศักราช2442ที่บ้านม่วงไข่ตำบลพันนาอำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนครหลวงปู่ฟั่นอาจาโรในสมัยที่ท่านเป็นเด็กท่านเป็นเชื้อสายขุนนางเก่าแก่สืบเชื้อสายมาจากชาวผู้ไทยหรือผู่ไทยเมืองวังอ่างคำแขวงสวรรณเขตประเทศลาวอพยพเข้ามาผืนแผ่นดินไทยตั้งแต่ครั้งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3แห่งกรุงรัตนโกสินทร์มาตั้งรกรากอยู่ที่เมืองพันนานิคมจังหวัดสกลนครหลวงปู่ฟั่นเล่าว่าบรรพบุรุษของท่านนั้นข้ามมาแต่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงเป็นครอบครัวใหญ่เรียกว่าไทยวังครั้งแรกได้ตั้งภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านม่วงไข่ด้วยในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ทรงเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองส่วนท้องถิ่นโดยยกเลิกระบบกินเมืองและระบบหัวเมืองแบบเก่าได้แก่หัวเมืองชั้นในชั้นนอกและเมืองประเทศราชจัดเป็นมณฑลเมืองอำเภอตำบลหมู่บ้านเมืองพันนานิคมเปลี่ยนเป็นอำเภอพันนานิคมหลวงปู่ฟั่นเป็นคนชอบเรียนหนังสือท่านเป็นนักเรียนดีทั้งการเรียนและความประพฤติดีมีความขยันหมั่นเพียรเรียบร้อยมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดและเป็นเด็กที่มีชาวปัญญาดีสามารถเขียนอ่านได้รวดเร็วกว่าเด็กคนอื่นๆถึงขนาดได้รับความไว้วางใจจากครูเวลาครูไม่อยู่หรือมีกิจจำเป็นหลวงปู่จะได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่สอนเพื่อนๆแทนครูนิสัยใจคอและคุณสมบัติที่ดีเลิศของหลวงปู่ฟั่นล้วนเกิดจากการสั่งสมบำเพ็ญบุญญาบารมีมาด้วยดีในอดีตชาตินั่นเองโดยเฉพาะความขยันหมั่นเพียรสติปัญญาชาวปัญญาได้ฉายแววออกมาตั้งแต่ท่านยังอยู่ในวัยเด็กเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญของผู้ที่จะบำเพ็ญสมณธรรมเพื่อความหลุดพ้นจากวัฏสงสารเพื่อความเป็นพระอรหันตสาวกในพระพุทธศาสนาอันเป็นไปตามความปรารถนาของท่านที่ได้ตั้งใจและบำเพ็ญมาอย่างยาวนานไม่น้อยกว่า100,000 กับในการต่อมาหลวงปู่ฟั่นได้เข้ารับราชการตอนเมื่ออายุ19 ปีก็เกิดเบื่อหน่ายในการรับราชการโดยหลวงปู่ฟั่นได้เล่าว่าศีลธรรมเท่านั้นที่จะทำให้คนทุกชนชั้นมีความสงบสุขทั้งแก่ตนเองและคนทั่วไปสังคมใดห่างไร้ศีลธรรมประจำบุคคลในสังคมนั้นแล้วเห็นจะต้องเหลวแหลกทำให้สังคมวุ่นวายไม่รู้จักจบจากสิ้นผมคิดตรองดีแล้วจึงได้มาขอลาคุณพี่ทั้งสองเพื่อกลับไปอยู่บ้านเมื่อไปถึงบ้านแล้วผมตั้งใจจะบวชหากคุณพ่อคุณแม่ท่านอนุญาตด้วยใจจริงแล้วทั้งพี่ชายพี่สาวอยากให้หลวงปู่อยู่รับราชการต่อเพราะได้ช่วยแบ่งเบาภาระงานทั้งในบ้านนอกบ้านได้อย่างเป็นอย่างดีอีกอย่างหนึ่งก็เห็นว่าอนาคตในการรับราชการของน้องชายจะต้องไปได้ยาวไกลอย่างไม่ต้องสงสัยแต่อีกความคิดหนึ่งเห็นว่าน้องชายคิดไปในทางบุญทางกุศลน่าอนุโมทนายิ่งจึงไม่สมควรจะขัดขวางตกลงทั้งพี่เขยและพี่สาวจำต้องอนุญาตให้น้องชายคนนี้ลากลับบ้านได้ตามความประสงค์ทั้งที่ยังรักยังอาลัยเป็นอย่างมากการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตของหลวงปู่ฟั่นในครั้งนี้โดยการหันหลังให้กับทางโลกอย่างสิ้นเชิงแล้วก้าวสู่ทางธรรมอย่างเด็ดเดี่ยวแน่วแน่หลวงปู่ฟั่นบรรพชาเป็นสามเณรในปีพ.ศ. 2461 ปีมะเมียยังความปลาบปลื้มใจให้แก่โยมบิดามารดา
และญาติพี่น้องเป็นอย่างยิ่งในขณะที่ท่านยังเป็นสามเณรอยู่นั้นท่านเอาใจใส่ศึกษาและเคร่งครัดในพระธรรมวินัยเป็นอันมากถึงขนาดคุณโยมย่าของท่านนั้นได้พยากรณ์สามเณรหลานชายไว้ล่วงหน้าว่าในภายภาคหน้าท่านจะต้องเข้าไปอาศัยอยู่ในดงขมิ้นจนตลอดชีวิตระหว่างนั้นท่านจะสร้างแต่คุณงามความดีอันประเสริฐเลิศล้ำค่าจะเป็นผู้บริสุทธิ์ผ่องใสประชาชนทุกชั้นตั้งแต่สูงสุดจนต่ำสุดทุกเชื้อชาติศาสนาที่ได้ฟังพระธรรมเทศนาของท่านจะบังเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในตัวท่านและรสพระธรรมที่ท่านเทศนาเป็นอันมากครั้นถึงปีพ.ศ. 2462ปีมะแม่สามเณรฟั่นสุวรรณรงค์มีอายุครบ20 ปีบริบูรณ์โยมบิดามารดาพร้อมด้วยญาติพี่น้องก็ได้ตระเตรียมเครื่องบริขารการอุปสมบทของสามเณรไว้อย่างครบถ้วนสามเณรฟั่นฝึกหัดท่องขานนาคได้คล่องแคล่วแล้วเมื่อถึงการเวลาอันเป็นมงคลก็ได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุณพระอุโบสถวัดสิทธิบังคมบ้านไห่ตำบลบ้านไรอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นวัดในสังกัดฝ่ายมหานิกายโดยมีท่านพระครูป้องนุนทศีลเป็นพระอุปชฌาย์ท่านพระอาจารย์นวลเป็นพระกรรมวาจาจารย์และท่านพระอาจารย์สังเป็นพระอนุสาวนาจารย์ในระหว่างที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตธุดงค์จากไปพระภิกษุฟั่นอาจาโรท่านได้พบกับหลวงปู่ดูลย์อตุโลซึ่งท่านเป็นพระศิษย์อาวุโสรุ่นใหญ่ประเภทเพชรน้ำหนึ่งองค์หนึ่งของหลวงปู่มั่นสหธรรมิกของท่านคือหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมพระภิกษุฟั่นได้พบหลวงปู่ดูลย์ครั้งแรกและได้ฝากตัวเป็นศิษย์แล้วหลวงปู่ดูลย์ได้พาท่านไปเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2463หลังจากที่พระภิกษุฟั่นได้กราบหลวงปู่มั่นเมื่อครั้งที่แล้วในเวลาไม่นานนักนับเป็นโอกาสวาสนาอำนวยอย่างยิ่งที่ท่านได้เสาะหาครูบาอาจารย์จนพบตั้งแต่ยังเป็นพระภิกษุหนุ่มเพราะขณะนั้นท่านมีอายุ21 ปีอายุพรรษาในมหานิกาย1 พรรษายังเป็นพระนวกะหรือพระบวชใหม่โดยหลวงปู่สุวัตบันทึกไว้ดังนี้คณะหลวงปู่ดูลย์อตุโล5 รูปซึ่งมีพระอาจารย์ศรีพระอาจารย์บุญพระอาจารย์หนูพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมออกจากวัดสุปัตตนารามจังหวัดอุบลราชธานีเที่ยวธุดงค์ติดตามหาพระอาจารย์มั่นไปถึงบ้านท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ในฤดูกาลเข้าจำพรรษาเดินทางต่อไปไม่ได้คณะชาวบ้านท่าคันโทจึงได้ช่วยกันจัดทำที่พักในป่าชั่วคราวให้ท่านได้อยู่จำพรรษาตามวินัยพุทธานุญาตเมื่อออกพรรษาแล้วทั้ง5 รูปต่างก็แยกย้ายกันออกเดินทางแต่ก็ได้นัดพบกันที่สำนักของพระอาจารย์มั่นด้วยกันหลวงปู่ดูลย์ไปด้วยกันกับพระอาจารย์สิงห์ต่อมาทั้ง2 องค์ก็แยกไปคนละทางแต่มีจุดมุ่งหมายไปพบกันที่สำนักพระอาจารย์มั่นด้วยกันต่อมาหลวงปู่ดูลย์ได้เดินทางไปทันพบท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตมหาเถรอยู่ที่บ้านตาลโกนตำบลตาลเนิ้งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครท่านได้อยู่ฟังเทศศึกษาวิธีการปฏิบัติฝึกหัดทำสมาธิภาวนากับท่านพระอาจารย์ใหญ่พอเป็นที่เข้าใจนำไปปฏิบัติตัวเองได้แล้วจึงได้กราบลาพระอาจารย์ออกปฏิบัติธุดงค์ต่อไปหลวงปู่ดูลย์เที่ยวธุดงค์มาถึงบ้านกุดก้อมอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครพอดีถึงการเข้าพรรษาคณะศรัทธาญาติโยมบ้านกุดก้อมพร้อมใจกันจัดเสนาสนะที่พักชั่วคราวที่ราวป่าซึ่งห่างจากหมู่บ้านพอควรนิมนต์ให้ท่านเข้าอยู่จำพรรษาสามเณรที่ติดตามหลวงปู่ดูลย์เกิดป่วยเป็นไข้มาลาเรียอย่างร้ายแรงอาการหนักมากถึงแก่ความตายเป็นที่น่าสงสารยิ่งนักคณะศรัทธาจึงได้อาราธนาหลวงปู่ดูลย์ไปเข้าจำพรรษาอยู่ในโบสถ์วัดโพชัยบ้านม่วงไข่
ตำบลพันนาอำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนครซึ่งอาญาครูดีเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสหลวงปู่ดูลจึงได้ย้ายเข้าไปจำพรรษาอยู่ที่โบสถ์ในวัดโพชัยบ้านม่วงไข่ช่างโชคดีที่หาได้ไม่ง่ายนักที่ได้มีพระธุดงค์เที่ยวรุกขมูลมาอยู่จำพรรษาด้วยอย่างนี้เป็นโอกาสอันดีสำหรับอาญาครูดีพระภิกษุฟั่นอาจาโรพระภิกษุกูธรรมทินโนหลังจากที่ได้ฟังธรรมโมวาทของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตมหาเถรแล้วเกิดมีศรัทธาจึงได้มอบกายถวายชีวิตติดตามฝึกศึกษาอบรมภาวนากับท่านพระอาจารย์มั่นแต่บังเอิญตระเตรียมบริขารการออกอยู่ป่าไม่ทันเป็นเหตุให้ท่านพระอาจารย์มั่นและคณะออกเดินทางไปก่อนภายหลังโชคดีมาถึงเหมือนเทวดาช่วยมาบันดาลให้ท่านพระภิกษุทั้ง3รูปได้พบกับหลวงปู่ดูลดังกล่าวท่านอาญาครูดีพระภิกษุฟั่นพระภิกษุกูจึงได้เข้าไปศึกษาวิธีฝึกจิตภาวนาเบื้องต้นกับหลวงปู่ดูลตลอดพรรษาในปีนั้นเขาศึกษาปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่ดูลเหตุการณ์ที่พระภิกษุฟั่นอาจาโรเขาศึกษาปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่ดูลอาตุโลที่วัดโพชัยหรือวัดม่วงไข่โดยมีท่านอาญาครูดีเป็นเจ้าอาวาสซึ่งท่านเป็นพระที่มีอัธยาศัยไมตรีมีน้ำใจดีท่านได้แสดงความเอื้อเฟื้อและให้การดูแลต้อนรับหลวงปู่ดูลในฐานะพระอาคันตุกะเป็นอย่างดีในตลอดพรรษานั้นหลวงปู่ดูลพำนักอยู่ในโบสถ์เพียงรูปเดียวเพราะเห็นเป็นที่สงบสงัดเหมาะแก่การปฏิบัติภาวนาหลวงปู่ดูลเดิมทีท่านเป็นพระในฝ่ายมหานิกายท่านอุปสมบทในปีพ.ศ. 2453ต่อมาท่านได้มาศึกษาปริยัติที่วัดสุปัตตนารามจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นวัดธรรมยุทธและในพรรษาต่อมาท่านได้มีโอกาสพบท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเมื่อได้ฟังธรรมเพียงครั้งเดียวจากท่านพระอาจารย์มั่นก็เกิดความอัศจรรย์ใจยิ่งจึงได้เลิกศึกษาพระปริยัติแล้วออกธุดงค์ปฏิบัติธรรมตามท่านพระอาจารย์มั่นไปยังที่ต่างๆหลายแห่งจึงนับได้ว่าหลวงปู่ดูลเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นในสมัยแรกหลวงปู่ดูลท่านดำเนินตามปฏิปทาของท่านพระอาจารย์มั่นโดยมิได้ขาดตกบกพร่องขณะนั้นท่านเป็นพระภิกษุหนุ่มอายุนับได้33ปีเป็นพระธรรมยุทธ์เข้าสู่พรรษา3ท่านรักษาปฏิปทาข้อวัดปฏิบัติของพระธุดงค์กรรมฐานอย่างเคร่งครัดครบถ้วนทุกประการเช่นบิณฑบาตทุกเช้าตลอดจนเดินจงกรมและทำสมาธิภาวนาอย่างต่อเนื่องทุกอิริยาบถมีความสำรวมระวังและทำด้วยความมีสติทั้งท่านเจ้าอาวาสและพระภิกษุสามเณรที่จำพรรษาอยู่ในวัดนั้นได้เห็นข้อวัดปฏิบัติและปฏิปทาของหลวงปู่ดูลมีความสงบเย็นน่าเลื่อมใสชนิดที่พวกตนไม่เคยเห็นมาก่อนก็เกิดความพิศวงอยู่ในใจและแสดงความสนใจในการปฏิบัติของหลวงปู่ดูลเป็นอันมากเมื่อพระภิกษุสามเณรเหล่านั้นมีความสนใจไต่ถามถึงข้อวัดปฏิบัติเหล่านั้นหลวงปู่ดูลท่านก็อธิบายถึงเหตุและผลให้ฟังอย่างแจ่มแจ้งได้เน้นถึงภารกิจหลักของพระภิกษุสามเณรซึ่งเป็นพุทธบุตรได้ชื่อว่าเป็นผู้เห็นภัยในวัฏสงสารจึงได้ละคฤหัสถ์ออกมาบวชในบวรพระพุทธศาสนาว่ามีหน้าที่โดยตรงอย่างไรบ้างท่านอธิบายข้อธรรมะตลอดจนแนวทางปฏิบัติธุดงควัตรอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งโดยถ้อยคำและเนื้อหาที่ครบถ้วนบริบูรณ์พร้อมทั้งมีความหมายลึกซึ้งสัมผัสถึงแก่นใจของผู้ที่ได้ยินได้ฟังบรรดาพระภิกษุสามเณรเหล่านั้นต่างก็รู้สึกซาบซึ้งเลื่อมใสศรัทธาในพระธรรมเทศนาที่ไพเราะสมบูรณ์ด้วยเหตุและผลและแปลกใหม่ไปจากที่เคยได้ยินได้ฟังมาจึงพร้อมใจกันปฏิญาณตนขอเป็นศิษย์และดำเนินตามปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานตามแบบอย่างของหลวงปู่ดูลกันหมดทั้งวัดเหตุการณ์พลิกแผ่นดินบ้านม่วงไข่คือเหตุการณ์ที่หลวงปู่ดูลอตุโลมาพำนักจำพรรษาที่วัดม่วงไข่อำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนครนั้นถือเป็นข่าวที่มีเสียงร่ำลือไปอย่างกว้างขวางที่ว่ามีพระดีซึ่งเป็นพระธุดงค์มาโปรดชาวบ้านละแวกใกล้เคียงต่างเดินทางมากราบนมัสการฟังเทศน์ฟังธรรม
และฝึกปฏิบัติกรรมฐานกับหลวงปู่ดูลเป็นจำนวนมาก ที่สำคัญยิ่งคือบรรดาพระภิกษุสามเณรทุกรูปนับตั้งแต่เจ้าอาวาสคือท่านอาญาครูดีเป็นต้นมาต่างประวารณาขอเป็นศิษย์ติดตามปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่ดูลกันหมดทั้งวัดปรากฏการณ์ครั้งนั้นถือเป็นการพลิกแผ่นดินของวัดม่วงไข่เลยทีเดียวและเหตุการณ์หลังออกพรรษาปีนั้นถือเป็นเหตุมหัศจรรย์เลือนลั่นอันเป็นประวัติศาสตร์ของบ้านม่วงไข่ในยุคสมัยนั้นกล่าวคือเมื่อออกพรรษาแล้วหลวงปู่ดูลอตุโลก็ออกธุดงค์จาริกหาสถานที่สงบวิเวกเพื่อบำเพ็ญภาวนาให้ยิ่งขึ้นไปท่านไม่ยึดติดสถานที่หนึ่งที่ใดโดยเฉพาะถือวัดปฏิบัติเดี่ยงพระป่าทั้งหลายเหตุการณ์ที่ไม่มีชาวบ้านคนใดจะคาดคิดไว้ก็คือบรรดาพระภิกษุและสามเณรวัดม่วงไข่ทุกรูปนับตั้งแต่เจ้าอาวาสเป็นต้นมาได้พากันสละทิ้งวัดแล้วจาริกธุดงค์ติดตามหลวงปู่ดูลไปโดยมิได้ใส่ใจนำพาต่อคำอ้อนวอนทัดทานของชาวบ้านเลยทุกรูปต่างยอมสละทิ้งวัดม่วงไข่ให้เป็นวัดร้างไม่มีใครยอมดูแลต่างมีใจมุ่งมั่นเข้าสู่ความเป็นอนาคาริกคือเป็นผู้มีเย่าเรือนที่ต้องห่วงหาอะไรกันอีกต่อไปมีใจมุ่งมั่นมุ่งบำเพ็ญภาวนาเพื่อค้นหาพระธรรมคือความดับทุกข์แห่งตนหนีให้พ้นภัยวัฏสงสารคือความเวียนว่ายตายเกิดโดยไม่ได้อาลัยอาวรณ์ต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยแม้แต่ชีวิตของตนก็มุ่งอุทิศถวายต่อพระธรรมดำเนินรอยตามพระยุคลบาทของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเรื่องราวเหตุการณ์พลิกแผ่นดินที่วัดม่วงไข่นี้ล้วนอยู่ในสายตาและอยู่ในความสนใจของพระภิกษุฟั่นอาจารโรซึ่งเป็นพระภิกษุหนุ่มสันนิษฐานว่าท่านพำนักอยู่ที่วัดโพนทองซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้เคียงกับวัดม่วงไข่แห่งนี้ได้เข้ามอบตัวเป็นศิษย์ฟังพระธรรมเทศนาและฝึกหัดปฏิบัติสมถวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงปู่ดูลตลอดพรรษาโดยความเรื่องชื่อระบือนามของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตประกอบกับวัดปฏิบัติของหลวงปู่ดูลอตุโลผู้เป็นศิษย์ได้จำหลักหนักแน่นอยู่ในดวงใจของพระภิกษุฟั่นพาจาโรในสมัยนั้นสิ่งที่ดีงามที่พระภิกษุฟั่นได้รับในครั้งนั้นได้กลายเป็นแม่เหล็กอันทรงพลังดึงดูดให้ท่านกลายเป็นศิษย์สำคัญของท่านพระอาจารย์มั่นอีกรูปหนึ่งในเวลาต่อมาเมื่อหลวงปู่ดูลออกธุดงค์จากวัดม่วงไข่ไปพร้อมกับพระภิกษุและสามเณรวัดม่วงไข่ทั้งวัดนั้นพระภิกษุฟั่นก็ได้ติดตามออกจาริกธุดงค์ไปกับคณะด้วยหลวงปู่ดูลอตุโลท่านเคยเล่าถึงหลวงปู่ฟั่นอาจารโรเมื่อสมัยครั้งยังเป็นพระภิกษุหนุ่มออกปฏิบัติธรรมติดตามท่านในสมัยนั้นว่าท่านอาจารย์ฟั่นนั้นทำกรรมฐานได้ผลดีมากเป็นนักปฏิบัติที่เอาจริงเอาจังมีน้ำใจเป็นนักต่อสู้ที่สู้เสมอตายไม่มีการลดละทอดถอยเข้าถึงผลการปฏิบัติได้โดยเร็วนอกจากนั้นยังมีรูปสมบัติและคุณสมบัติพร้อมหลวงปู่ดูลท่านเคยทำนายหลวงปู่ฟั่นไว้ในใจว่าพระภิกษุรูปนี้จะต้องมีความสำคัญใหญ่หลวงและเป็นกำลังอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนาในอนาคตอย่างแน่นอนหลวงปู่ฟั่นอาจารโรท่านถือว่าหลวงปู่ดูลอตุโลเป็นอาจารย์กรรมฐานสำคัญที่สุดองค์หนึ่งของท่านและเป็นผู้นำท่านไปฝากให้ปฏิบัติอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นมาภายหลังเมื่อหลวงปู่ดูลไปพักประจำอยู่ที่วัดบูรพารามในตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์แล้วเมื่อหลวงปู่ฟั่นท่านไปธุดงค์ที่จังหวัดสุรินทร์ท่านก็หาโอกาสไปกราบและขอคำแนะนำด้านการปฏิบัติเป็นประจำปีพ.ศ. 2464อยู่ปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่มั่นในการออกจาริกธุดงค์ของหลวงปู่ดูลอตุโลพร้อมทั้งพระภิกษุสามเณรวัดม่วงไข่รวมทั้งพระภิกษุฟั่นอาจารโรเมื่อประมาณปลายปีพ.ศ. 2463ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญครั้งหนึ่งของวงกรรมฐานและถือเป็นการธุดงค์ติดตามเสาะหาท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเป็นครั้งแรกของพระเนียนทั้งวัดโดยคณะธุดงค์ได้ออกเดินทางจากวัดม่วงไข่อำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนครโดยต่างองค์ต่างสะพายบาตรแบกกลดพร้อมด้วยอัฐบริขารและของใช้ที่จำเป็นเดินรอนแรมตามป่าตามเขาไปเรื่อยๆไกลคำที่ไหนก็หาสถานที่เหมาะสมเพื่อปักกลดค้างแรมปฏิบัติธรรมกันพอรุ่งเช้าก็ออกโคจรบิณฑบาตในหมู่บ้านการจาริกธุดงค์ของหลวงปู่ดูลและคณะศิษย์
เดินทางด้วยเท้าไปตลอดไม่มีกำหนดการที่แน่นอนบางแห่งก็หยุดพัก5 วันบางแห่งก็7 วันขึ้นอยู่กับความสัปปายะและความเหมาะสมในการปรารภความเพียรของแต่ละสถานที่การจาริกธุดงค์ในครั้งนั้นถือเป็นครั้งสำคัญของหลวงปู่ดูลย์ด้วยเนื่องจากท่านได้มาเป็นผู้นำการออกธุดงค์ปฏิบัติธรรมแม้ในขณะนั้นท่านเพิ่งจะยัตติเป็นพระในฝ่ายธรรมยุทธ์และเพิ่งเป็นพระธุดงค์กรรมฐานได้ไม่นานก็ตามในกลุ่มพระเนนที่ติดตามหลวงปู่ดูลย์ท่านได้ทำหน้าที่เป็นพระอาจารย์เหมือนกับที่ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตได้ปฏิบัติให้เป็นแบบอย่างคณะของหลวงปู่ดูลย์ได้จาริกไปถึงถ้ำพระเวทซึ่งตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพานในท้องที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมแล้วได้พำนักบำเพ็ญภาวนาอยู่ณสถานที่นั้นเป็นเวลาค่อนข้างนานจนตลอดฤดูแล้งนั้นคณะพระเนนที่ติดตามหลวงปู่ดูลย์ทุกองค์ต่างปรารภบำเพ็ญเพียรกันอย่างมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนกล่าวได้ว่าทุกองค์ได้รับผลแห่งการปฏิบัติโดยทั่วกันในช่วงที่ธุดงค์จากวัดมุ่งไข่ในครั้งนั้นหลวงปู่ดูลย์ตั้งใจว่าจะต้องพาพระภิกษุฟั่นไปพบและมอบกายถวายตัวต่อท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตมหาเถระผู้เป็นปรมาจารย์ในโอกาสต่อไปให้จงได้คณะธุดงค์ชุดนี้เดินทางบุกป่าฝาดงไปถึงเขตอำเภอคำชะอีจังหวัดนครพนมจึงทราบว่าท่านพระอาจารย์มั่นพักอยู่ที่บ้านห้วยทรายและกำลังออกธุดงค์ต่อไปยังอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครคณะธุดงค์ชุดนี้จึงเร่งรีบติดตามไปเพื่อไม่ให้คลาดเคลื่อนกันหลวงปู่ดูลย์ได้พาคณะพระเนนที่ติดตามจากวัดม่วงไข่รวมทั้งพระภิกษุฟั่นด้วยไปพบและถวายตัวเป็นศิษย์ต่อท่านพระอาจารย์มั่นเป็นเหตุการณ์ประมาณช่วงต้นปีพ.ศ. 2461ต่อจากนั้นหลวงปู่ดูลย์ก็ได้แยกตัวออกไปบำเพ็ญเพียรตามลำพังที่ถ้ำพระเวทโดยหลวงปู่สุวัตสุวัจโจบันทึกไว้ดังนี้ครั้นเมื่อออกพรรษาแล้วท่านทั้ง3 รูปท่านอาญาครูดีพระภิกษุฟั่นพระภิกษุกูและพระเนนองค์อื่นอีกหลายรูปมีหลวงปู่ดูลย์เป็นผู้นำพาคณะออกเดินธุดงค์เจาะจงตรงไปที่พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตได้ไปทันพบพระอาจารย์มั่นที่บ้านตาลโกนตำบลตาลเนิ่งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครท่านหลวงปู่ฟั่นได้อยู่ศึกษากับหลวงปู่มั่นเป็นเวลา3 วันได้อุบายวิธีการภาวนาจากพระอาจารย์มั่นชนิดอย่างจุใจเต็มอัตราแล้วพระภิกษุฟั่นจึงได้ลาพระอาจารย์มั่นได้กราบนมัสการพระอาจารย์ใหญ่เสากันตศิลโมมหาเถระซึ่งท่านได้พักทำความเพียรภาวนาอยู่ป่าใกล้บ้านหนองดินดำใกล้กันกับบ้านตาลโกนนั่นเองหลังจากนั้นท่านก็เดินทางไปกราบหลวงปู่สิงห์อยู่ปฏิบัติธรรมกับท่านพอแก่ความต้องการแล้วก็ได้ลาพระอาจารย์สิงห์ย้อนกลับมาอยู่กับพระอาจารย์มั่นอีกทีนี้พระอาจารย์มั่นสอนชี้วิธีทางปฏิบัติอย่างถึงจิตถึงใจให้เป็นผู้ตั้งใจปรารภความเพียรแรงกล้าเด็ดเดี่ยวไปลำพังองค์เดียวเที่ยววิเวกอย่าได้คลุกคลีให้ยินดีต่อความสงบไม่มักมากยินดีในความมักน้อยเป็นผู้สันโดษยินดีในความสันโดษพอใจในปัจจัย4แต่ที่ตนมีอยู่แล้วได้มาโดยชอบธรรมนี้เป็นอริยประเพณีเป็นอริยปฏิปทามีมาแต่โบราณกาลสืบสายต่อเนื่องมาไม่เคยขาดในวงของพระอริยะทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตในสมัยนั้นธรรมยุทธ์กับมหานิกายหากปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วเข้ากันได้สนิทกล่าวคือท่านพระอาจารย์มั่นท่านเป็นพระในฝ่ายธรรมยุทธ์ส่วนท่านอาญาครูดีพระภิกษุฟั่นพระภิกษุกูและพระเนนวัดม่วงไข่ในขณะนั้นเป็นพระเนนในฝ่ายมหานิกายต่างให้ความสนใจการปฏิบัติธรรมท่านพระอาจารย์มั่นท่านก็เมตตาอบรมสั่งสอนโดยท่านถือเป็นลูกศิษย์ศักยบุตรด้วยกันดังที่องค์หลวงตาพระมหาบัวเทศไว้ดังนี้คำว่าสายหลวงปู่ม่านนี้มีทั้งมหานิกายมีทั้งธรรมยุทธ์นะทางฝ่ายมหานิกายที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนี้น้อยเมื่อไรรวมเรียกว่าสายหลวงปู่มั่นด้วยกันปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นเราก็เปิดให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบว่าหลวงปู่มั่นท่านคิดกว้างขวางขนาดไหนสำหรับประโยชน์ให้โลกนะลูกศิษย์ของท่านฝ่ายมหานิกายไปศึกษาอบรมกับท่านน้อยเมื่อไรเป็นลูกศิษย์ไปศึกษาอบรมกับท่านมีเยอะนะ
นับตั้งแต่อาจารย์ทองรัตน์อาจารย์กินนรี เราจำไม่ได้สำหรับท่านบรรยายให้ฟังหมดนะ หลวงปู่มั่นก็ลูกศิษย์ของท่านนี่ท่านไม่ได้ว่าธรรมยุทธ์ไม่ได้ว่ามหานิกายนี่ท่านถือเป็นลูกศิษย์สากยบุตรด้วยกันทั้งนั้น ขอให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเถิดท่านว่างั้นไอชื่อนี้แต่ไกลมันก็มีฟังสิท่านพูดแย้งท่านได้ที่ไหนนี่หลวงปู่มั่นพูดเองเราฟังด้วยหูของเราท่านเหล่านั้นที่เป็นฝ่ายมหานิกายเข้ามารับการอบรมจากท่านเกิดความเชื่อความเลื่อมใสพอใจที่จะยัตตินะหลวงปู่มั่นท่านสอนภาวนาพุทโธในระยะที่พระภิกษุฟั่นอาจารโรไปเข้ารับการฝึกอบรมธรรมปฏิบัติกับท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตมหาเถรที่บ้านตาลโกนตำบลตาลนึ่งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครขณะนั้นท่านพระอาจารย์มั่นท่านทรงอริยธรรมขั้น3คือขั้นของพระอนาคามีอย่างเต็มภูมิแล้วโดยท่านบรรลุอริยธรรมขั้นที่2คือขั้นของสกิทาคามีและขั้นที่3คือขั้นของอนาคามีขณะปฏิบัติธรรมอย่างอุกฤษยิ่งยวดด้วยการยอมสละชีวิตเพื่อแลกกับธรรมอยู่ที่ถ้ำสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกจากนั้นท่านพระอาจารย์มั่นระลึกถึงครูบาอาจารย์และหมู่คณะจึงหวนกลับมาทางภาคอีสานเพื่อกราบคารวะเยี่ยมเยียนท่านพระอาจารย์เสากันตะศีลมหาเถรผู้เป็นบุพาจารย์สอนกรรมฐานและเพื่อโปรดหมู่คณะให้มีหลักใจและหลักธรรมพร้อมทั้งตั้งกองทัพธรรมพระธุดงค์กรรมฐานอันแข็งแกร่งเกรียงไกรบำเพ็ญคุณประโยชน์อย่างใหญ่หลวงในบวรพระพุทธศาสนาซึ่งหลวงปู่ฟั่นท่านก็เป็นหนึ่งในกองทัพธรรมที่ออกจาริกธุดงค์เผยแผ่ธรรมะพระพุทธองค์เพื่อโปรดชาวบ้านให้เลิกนับถือผีหันกลับมานับถือพระรัตนตรัยและสั่งสอนให้พากันบำเพ็ญคุณงามความดีตามหลักธรรมคำสอนด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญเมตตาภาวนาหลักการสอนภาวนาเบื้องต้นของท่านพระอาจารย์มั่นครูบาอาจารย์เทศไว้ดังนี้หลวงปู่ฟั่นไปฟังเทศหลวงปู่ดูแล้วมีความศรัทธามากก็ไปศึกษากับท่านไปปฏิบัติกับท่านครูบาอาจารย์ของเราที่เป็นพระอรหันต์ไปฝึกกับหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นสอนอะไรรู้ไหมหลวงปู่มั่นก็สอนพุทโธนี่ไงให้ทำสมาธิให้ทำความสงบของใจโดยข้อเท็จจริงแล้วเวลาปฏิบัติมันก็จะได้ตามความเป็นจริงครูบาอาจารย์ของเราท่านถึงบอกว่าถ้าจะประพฤติปฏิบัติทำความสงบใจเข้ามาก่อนการทำความสงบของใจก็คือการปฏิบัตินี่แหละการปฏิบัติขึ้นมาหาดวงใจให้เจอถ้าเราหาดวงใจเราเจอคนเราเอาใจไว้ในอำนาจของเรามีความสุขที่สุดในการทำความสงบของใจหลักใหญ่หลวงปู่มั่นท่านจะสอนให้พระศิษย์ฝึกหัดบริกรรมพุทโธการระลึกพุทโธคำสั้นๆเพียงคำเดียวแต่มีความหมายยิ่งใหญ่มหาศาลมากเพราะหมายถึงพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์การฝึกหัดบริกรรมพุทโธเป็นอารมณ์เป็นอาหารของใจเป็นที่เกาะที่ยึดของใจและถือเป็นพุทธานุสติเป็นหนึ่งในกรรมฐาน40ห้องที่พระพุทธเจ้าทรงวางแนวทางสอนสัตว์โลกซึ่งมีจริตนิสัยที่แตกต่างกันไปส่วนการรักษาศีลพระเณรทุกองค์ต้องเคร่งครัดอยู่แล้วจึงอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นได้หากมีพระเณรทุศีลมัวหมองมีความประพฤติย่อหย่อนมีเจตนาไม่ดีไม่งามและไม่เคารพเชื่อฟังครูบาอาจารย์ไปอยู่ในสำนักของท่านจะต้องถูกท่านดุด่าขับไล่ทุกรายไปสำหรับพระภิกษุฟั่นท่านออกบวชเพื่อปรารถนาความหลุดพ้นท่านจึงรักษาศีลด้วยความเคร่งครัดนับตั้งแต่วันออกบวชและท่านก็เคยฝึกหัดภาวนามาก่อนอีกทั้งท่านมีกิริยานุ่มนวลเรียบร้อยว่านอนสอนง่ายให้ความเคารพเชื่อฟังและมีกตัญญูรู้คุณครูบาอาจารย์ท่านจึงได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์มั่นมากเป็นพิเศษเมื่อท่านเข้ามาอยู่ในสำนักของท่านพระอาจารย์มั่นแล้ว
ท่านได้รับการสั่งสอนอบรมในด้านข้อวัดปฏิบัติ การถือธุดงควัตรซึ่งมีด้วยกัน13ข้อหรือที่เรียกว่าธุดงค์13เช่นการบิณฑบาตเป็นวัดการฉันในบาตรเป็นวัดการฉันหนเดียวเป็นวัดการถือเนสชิกหรือการไม่นอนเป็นวัดน่ะเป็นต้นและในด้านการปฏิบัติภาวนาการเดินจงกรมการนั่งสมาธิภาวนาและการบริกรรมพุทโธซึ่งพุทโธคำนี้เป็นที่ถูกจริตของพระภิกษุฟั่นยิ่งนักและท่านได้ใช้คำพุทโธนี้เป็นคำบริกรรมนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาแม้ในก่อนหน้านั้นท่านใช้วิธีนับลูกประคำมาแล้วก็ตามไปผู้เดียวนั่นแหละปฏิปทาของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตมหาเถรเป็นปฏิปทาเพื่อความพ้นทุกข์อย่างแท้จริงการปฏิบัติภาวนาในเบื้องต้นต้องทำความสงบใจก่อนหรือการฝึกสมาธิซึ่งต้องอยู่ในที่สัปปายะในที่เงียบสงบสงัดปราศจากผู้คนรบกวนและท่านจะไม่ชอบคลุกคลีกับญาติโยมพระเนรให้เสียเวลาดังนั้นในระยะแรกๆของการปฏิบัติภาวนาหลังจากที่ท่านได้รับการฝึกฝนอบรมจากท่านพระอาจารย์เสากันตะศีลมหาเถรท่านชอบธุดงค์ตามป่าตามเขาและอยู่ลำพังเพียงองค์เดียวเมื่อท่านปฏิบัติจนได้ผลดีแล้วท่านจึงนำปฏิปทานี้มาสั่งสอนอบรมศิษย์ต่อไปซึ่งเมื่อศิษย์นำไปปฏิบัติตามก็ได้ผลดีเช่นเดียวกันพระภิกษุฟั่นอาจารโรเมื่อท่านมาอยู่ฝึกหัดปฏิบัติภาวนากับท่านพระอาจารย์มั่นระยะเวลาหนึ่งจนกระทั่งท่านพระอาจารย์มั่นพิจารณาเห็นว่าศิษย์องค์นี้มีจิตใจกล้าแข็งและมีอุบายพอเอาตัวรอดได้แล้วท่านพระอาจารย์มั่นจึงได้แนะนำให้ออกเที่ยวธุดงค์ไปตามลำพังต่อไปการไปธุดงค์ผู้เดียวการฝึกฝนทรมานอยู่คนเดียวในที่เปล่าเปลี่ยวกลางป่าท่ามกลางภัยอันตรายรอบด้านถ้าไม่มุ่งต่อความสุขจากความวิเวกก็คงอยู่ไม่ได้ดังภาษิตที่ว่าสุโขวิเวโกตุถะสะความวิเวกของผู้สันโดษเท่านั้นที่อยู่เป็นสุขโดยหลวงปู่สุวัตสุวโจบันทึกไว้ดังนี้ไปผู้เดียวนั่นแหละจะได้กำลังจิตจะได้ฝึกจิตให้มีความกล้าหาญให้เป็นนักต่อสู้เพื่อเอาชัยชนะกับกิเลสตัณหาสัญญาพยามารที่มีสันดานบาปหยาบช้าทารุณก่อกวนจิตใจให้หมกมุ่นลุ่มหลงอยู่ใต้อำนาจของมันโน้มภูเขาป่าช้าป่าฉัดเป็นที่สงบสงัดมีน้ำใสสะอาดเป็นที่ปราศจากผู้คนไปมาพลุกพล่านไปเถอะไปคนเดียวเที่ยวอยู่วิเวกประกอบความเพียรเจริญสติสมาธิปัญญาศรัทธาวิริยะอันเป็นพละของใจให้เข้มแข็งจิตใจจะได้มีกำลังกล้าหาญองค์อาจชาญชัยขับไล่พญามารพร้อมกับลูกสาวและเสนาอมาตย์ให้หมดพินาศขาดสูญไปจิตใจก็จะได้มาซึ่งความสงบสุขอย่างยิ่งหมดจดสงบระงับดับจากสิ่งก่อกวนอย่างนี้แลพระอาจารย์ฟั่นได้ฟังธรรมคำชี้แจงแสดงสอนแนะแนวทางปฏิบัติให้เห็นชัดจะแจ้งเจาะจงตรงถึงจิตถึงใจของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตมหาเถรในคราวครั้งนั้นทำให้ท่านได้เพิ่มกำลังใจในความเชื่อมั่นต่อธรรมะปฏิบัติท่านจึงได้ปรารภในใจตัวเองว่าต่อไปนี้เราจะต้องปฏิบัติอย่างเอาจริงเอาจังเอาชีวิตเป็นเดิมพันเป็นเครื่องประกันการปฏิบัติเพื่อให้ได้ถึงอัตถะถึงธรรมด้วยความเพียรพยายามอย่างถูกต้องตามทางพระอริยะที่ท่านได้พาดำเนินมายิ่งคิดยิ่งจิตกล้าอาศัยพลังศรัทธามาแต่การฟังธรรมท่านจึงตกลงตัดสินใจเข้าไปกราบนมัสการลาพระอาจารย์มั่นออกธุดงค์แต่องค์เดียวเที่ยวไปอาศัยกำลังขาของตนเป็นยานพาหนะปัจจัยค่าเดินทางรถเรืออะไรไม่เกี่ยวยินดีพอใจในความมักน้อยสันโดษขจัดโกรธโลภหลงมุ่งจำนงตรงต่อวิเวกสงบสงัดปฏิบัติบำเพ็ญเพ่งเพียรภาวนาครูบาอาจารย์ท่านเมตตาเทศเรื่องนี้ไว้ดังนี้พูดถึงเวลาเราไปเห็นหลวงปู่พรหมท่านไปอยู่กับหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นเคี่ยวหลวงปู่ฟั่นก็เคี่ยวท่านใส่เต็มที่เลยแล้วไม่ให้อยู่ด้วยไล่ออกไปไล่ให้อยู่รอบนอกเพราะต้องเต็มที่
แล้วมันเป็นป่าสมัยโบราณ สมัยโบราณป่าคือป่า มีป่าฉัดๆแล้วป่าอย่างนั้นถ้าศีลมันไม่บริสุทธิ์ขึ้นมา เรื่องจิตวิญญาณมันมาก สัตว์ป่าก็มาก ทุกอย่างก็มาก แล้วเราจะต้องเข้มแข็งของเรา นี่ครูบาอาจารย์ท่านจะสร้างบุคลากร เพราะตอนนั้นยังไม่มีบุคลากรที่เข้มแข็งคำว่าเข้มแข็งคือรู้จริง ถ้าไม่รู้จริงจะไปแก้อะไรใคร รู้จริงเท่านั้นถึงจะแก้ใครได้ นี่พูดถึงครอบครัวกรรมฐาน นี่ไงเวลาเราพูดถึงหลวงปู่มั่น พูดถึงครูบาอาจารย์ โยมนะ ในครอบครัวของโยมเป็นสามีภรรยากัน มีลูกมีเต้าก็อยากให้ลูกเต้าดี อยากให้ทุกคนเป็นคนดี แต่ก็ดีในครอบครัวของโยมนะ แต่หลวงปู่มั่นท่านเอาคนดี เอาพระดี เพื่อศาสนา เพื่อประเทศชาติ เพื่อสังคมนะ ไม่ใช่เพื่อเรื่องส่วนตัวสำหรับท่านอาญาคูดี พระภิกษุกูต่อมาต่างก็ได้กราบลาท่านพระอาจารย์มั่น แยกย้ายกันออกธุดงค์ปฏิบัติธรรม โดยในปีพศ 2464 พระภิกษุกูได้แยกทางกับพระภิกษุฟั่นออกธุดงค์และท่านได้กลับไปรับสามเณรพรหมสุวรรณรงค์ผู้มีศักดิ์เป็นหลาน ออกธุดงค์ไปยังอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี และได้เข้าไปภาวนาอยู่ในถ้ำพระบท ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้ฉายแววความองอาจ กล้าหาญของท่าน ท่านเป็นพระนักรบธรรมเดนตาย นับแต่ขณะที่ท่านเป็นพระธุดงคกรรมฐานพรรษาแรกๆเท่านั้นเอง ซึ่งล้วนเกิดจากสติปัญญาจากอำนาจของศีลที่ท่านรักษามาอย่างเคร่งครัดทำให้ท่านเกิดความอบอุ่นใจ และจากอำนาจของสมาธิธรรมที่ท่านได้ฝึกฝนอบรมมาดีแล้วทำให้จิตใจท่านมีพลังเกิดความกล้าหาญขึ้นมา และกล้าที่จะพิสูจน์ความจริง ที่คนร่ำลือและเกรงกลัวขยาดกัน โดยก่อนเดินทางไปถ้ำพระบทแห่งนี้ได้มีผู้เล่าให้ฟังว่าที่ถ้ำนั้นผีดุมาก โดยเฉพาะที่ปากถ้ำมีต้นตะเคียนสูงใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง มีเถาวัลย์หอยระยงระยางอยู่เกะกะเต็มไปหมดทำให้ดูมืดครึ้มวังเวงน่าเกรงกลัวยิ่งนัก ผู้ไม่กลัวผีเมื่อเข้าไปภาวนาอยู่ในถ้ำดังกล่าว ต่างก็เคยถูกผีหลอกมาแล้วมากต่อมาก เช่น มาหว่านดินรบกวนบ้าง หรือบางทีมาเขย่าต้นไม้ให้เสียงดังเกลียวกราวบ้าง เป็นต้น พระภิกษุฟั่นได้ฟังคำบอกเล่าดังนั้นจึงได้กล่าวว่า เกิดมายังไม่เคยเห็นผีหรือถูกผีหลอกเลยสักครั้ง เพียงแต่มีคนเล่ากันต่อๆมาว่ามีผี ทั้งยังไม่เคยปรากฏมาก่อนเลยว่า ผีหักคอคนไปกินดิบๆถ้าเป็นเสือสางหรือสัตว์อื่นๆที่ดุร้ายแล้วก็ไม่แน่ จากนั้นท่านก็พาสามเณรพรหมเดินทางต่อไปจนกระทั่งถึงถ้ำพระบท เมื่อช่วยกันทำความสะอาดตามบริเวณปากถ้ำและในถ้ำแล้วก็ได้พากันไปส่งน้ำในบริเวณอ่างหินใกล้ๆกับเตรียมน้ำฉันเสร็จแล้วก็กลับมากางกรดจากนั้นต่างก็แยกย้ายกันปฏิบัติธรรมโดยหลวงปู่สุวัตโจได้บันทึกไว้ดังนี้ท่านหลวงปู่ฟั่นได้ออกจากสำนักของท่านพระอาจารย์มั่นมุ่งหน้าไปยังภูเขาท่องที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีได้ขึ้นไปถึงภูเขาพระบาทบัวบกแล้วไปพักทำความเพียรภาวนาที่ถ้ำพระบทที่ถ้ำพระบทนี่แหละที่เขาร่ำลือกันว่าใครมาอยู่ไม่ได้เพราะผีเจ้าถ้ำดุมากใครไปพักเป็นโดนหลอกจะเป็นหน้าไหนก็ตามผีเจ้าถ้ำไม่เกรงกลัวต้องถูกหลอกเอาทุกรายท่านพระอาจารย์ฟั่นตัดสินใจอยู่เผื่อจะได้ภาวนาต่อสู้ดูกันคือดูผีหลอกที่มีอยู่ทั้งภายนอกและภายในจึงตั้งใจประกอบความเพียรโดยเดินจงกรมนั่งสมาธิเร่งความเพียรภาวนาอย่างเต็มสติปัญญาตามพลังศรัทธาที่มีอยู่ตั้งจิตเจริญสติระลึกธรรมบริกรรมภาวนาทั้งวันทั้งคืนทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเว้นแต่หลับ รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเมื่อไรก็ระลึกบริกรรมทำความเพียรภาวนาต่อเพื่อฝึกสติให้มีกำลังจิตก็จะตั้งมั่นเป็นสมาธิการภาวนาคืนแรกไม่มีเหตุการณ์ระทึกใจอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างเป็นปกติเพราะตกค่ำคืนในคืนวันที่2เหตุการณ์อันสยองพองหัวเสียงที่น่ากลัวก็เกิดขึ้นเหมือนกับมีอะไรขึ้นไปเขย่าต้นไม้มีเสียงดังเกลียวกราวเป็นระยะนี่หรือที่ชาวบ้านเขาพูดร่ำลือกันนักหนาว่าที่ถ้ำพระบทนี้มีผีดุมากใครมาพักอยู่แรมคืนที่ถ้ำพระบทนี้ต้องถูกผีเจ้าถ้ำพระบทเล่นงานหลอกหลอนไม่เลือกหน้าแม้แต่รายเดียวเวลานี้เรากำลังถูกผีเจ้าถ้ำพระบทนี้หลอกอีกคนแล้วผีเราก็ไม่เคยเห็นรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรเราก็ไม่รู้ผีมีจริงหรือท่านนั่งรำพึงในใจอยู่ในมุ้งกรด
ท่านก็นั่งตั้งกำหนดจิตเข้าสมาธิรวบรวมกำลังใจ อาศัยสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรที่มีอยู่มาอบรมภาวนารักษาจิตใจให้สงบไม่นานจิตก็รวมเข้าภวังค์สงบเป็นสมาธิอย่างอิ่มเอิบเต็มอัดแน่นในใจไม่หวั่นไหวเกรงกลัวสิ่งใดทั้งสิ้นเกิดความกล้าหาญใครอยากจะออกมาดูให้รู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ถ้าเป็นผีเจ้าถ้ำพระบทนี้และมาหลอกจริงแล้วก็เราก็จะได้รู้ได้เห็นจริงประจักษ์ด้วยตาตนเองในวันนี้หลวงปู่ได้ออกมาจากมุ้งกลดมองดูไปตามทิศทางของเสียงที่ปรากฏบนต้นตะเคียนใหญ่ปรากฏเห็นบาง3ตัวใหญ่เท่าแมวตัวใหญ่ของเรานี่แหละบินมาจับเถาวัลย์ที่มันขึ้นปกคลุมต้นตะเคียนใหญ่แล้วช่วยกันเขย่าเถาวัลย์กระทบกับต้นตะเคียนทำให้เกิดเสียงดังเกลียวคราวเกลียวคราวสะเก็ดต้นตะเคียนร่วงหล่นลงมาในยามดึกสงัดเช่นนั้นชวนให้นึกเป็นเสียงผีหลอกผีมันออกมาเขย่าต้นไม้ให้น่ากลัวเมื่อหลวงปู่มองเห็นเจ้าบ้างไพร3ตัวบินหรือโผยอกกันเล่นอย่างสนุกสนานตามประสาสัตว์เช่นนั้นแล้วท่านได้แต่กระยิมนึกยิ้มอยู่ภายในใจว่าวันนี้เราได้เห็นผีตัวจริงที่มันเคยหลอกเราและใครต่อใครมานักหนาแล้วเจ้าผีตัวนี้เองที่ได้มาหลอกพระภิกษุสามเณรเถรชีอุบาสกอุบาสิกาตลอดจนชาวบ้านมานักต่อนักแล้วผู้แสวงบุญมาบำเพ็ญภาวนารักษาศีลปฏิบัติธรรมมาพักค้างคืนที่นี่เจ้าหลอกไม่เลือกหน้ามาเป็นเวลาช้านานจนร่ำลือเล่าต่อกันมาว่าผีเจ้าถ้ำพระบทนี้ดุร้ายมากแรงมากทำให้พระสงฆ์องค์เจ้าผู้ที่ท่านไม่รู้ข้อเท็จจริงเกิดความสะดุ้งหวาดตกใจกลัวเก็บบริขารหอบหนีเตลิดเปิดเปิงไปไม่กล้ากลับเข้ามาบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในถ้ำนี้อีกฝ่ายหนึ่งกลัวตัวสะดุ้งนอนเป็นทุกข์ส่วนพวกเจ้าเย่าหยอกกันสนุกสนานพระองค์อื่นและคนอื่นพวกเจ้าพากันหลอกเขาได้แต่สำหรับเราพวกเจ้า3 สัตว์เอ๋ยเจ้าจะไม่มีปัญญามาหลอกเราให้หลงกลัวให้สะดุ้งหวาดหวั่นในการหลอกของพวกเจ้าอีกแล้วเราไม่หวั่นไหวสนใจกับพวกเจ้าอีกแล้วจงพากันอยู่เป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์ลำบากกายและจิตใจเลยตั้งแต่นั้นมาความเชื่อถือหรือความสงสัยในเรื่องผีหลอกของเจ้าถ้ำพระบทที่ได้ร่ำลือกันมาเป็นเวลานานก็เป็นอันสิ้นซากไปอย่างไม่มีปัญหาที่ยังสงสัยอะไรเศษเหลืออยู่เลยเรื่องราวการธุดงควัตรของพระป่าสายหลวงปู่มั่นยังไม่จบเท่านี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับนัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี